สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเชิญชวนทุกท่านนะครับใช้คอมโบ MacBook คู่กับ iPad หรือว่า MacBook คู่กับ iPhone ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับคอมโบทั้ง2แบบเนี่ยผมใช้เองเป็นประจำนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนที่ผมสอนตอนที่ผมพรีเซนต์งานนำเสนอเปเปอร์ต่างๆหรือว่าเวลาที่ผมเนี่ยต้องการประหยัดเวลาในการทำงานเอกสารครับขอแค่คุณใช้ Apple ID เดียวกันในทุกๆเครื่องและเปิดฟังก์ชันที่เรียกว่า Hand Off ไว้นะครับซึ่งปกติเนี่ยมันจะเปิดให้อยู่แล้วตั้งแต่ซื้อมานะครับไปดูกันเลยครับว่าวันนี้มีเทคนิคอะไรมาแบ่งปันกันบ้างครับเทคนิคแรกที่ผมชอบที่สุดและใช้ทุกครั้งเวลาสอนนะครับก็คือการใช้ฟังก์ชัน Screen Mirroring นั่นเองนะครับคิดว่าหลายคนเนี่ยน่าจะโดนตกเข้า Ecosystem ของ Apple จากฟังก์ชันนี้เนี่ยแหละนะครับพูดง่ายๆก็คือมันเป็นการยิงภาพจากจอของ iPhone หรือว่าจาก iPad ของเราเนี่ยเข้าไปใน MacBook นะครับให้คุณลองนึกดูว่าเวลาคุณต้องนำเสนองานให้กับลูกค้าหรือว่าสอนพิเศษตัวต่อตัวเนี่ยแทนที่คุณจะต้องไปนั่งข้างๆกันเพื่อมองจอเดียวกันซึ่งอาจจะทำให้รู้สึกอึดอัดได้ทั้ง2ฝ่ายใช่ไหมครับคุณก็สามารถนั่งฝั่งตรงข้ามได้แล้วก็ให้เขามองจอคอมของเราไปนะฮะส่วนเราเนี่ยก็เปิดไฟล์จาก iPad หรือว่า iPhone แล้วก็ยิงเข้าไปบนจอนั่นเองนะครับอย่าง iPad เนี่ยเราก็ยังสามารถเขียนอะไรเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับด้วย Apple Pencil และแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าคุณไปพรีเซนต์ในห้องใหญ่เนี่ยคุณก็ยังสามารถต่อ MacBook เข้ากับโปรเจคเตอร์จากนั้นคุณก็จะสามารถเดินไปด้วยแล้วก็บรรยายงานของคุณไปได้ด้วยนะครับอิสระมากครับเทคนิคต่อมานะครับหากคุณกำลังทำงานอยู่หน้าคอมใช่ไหมครับแล้วมีเอกสารด่วนที่คุณต้องเซ็นพอดีนะครับหลายคนเนี่ยก็คงเลือกที่จะหยิบ iPad มาแล้วก็เปิดโหลดไฟล์แล้วก็เซ็นเอกสารแล้วก็ส่งคืนไปใช่ไหมครับหรือว่าบางคนอาจจะเลือกที่จะ AirDrop ไฟล์จาก MacBook เข้าไปที่ iPad นะครับแล้วก็เซ็นแล้วเมื่อเซ็นเสร็จเนี่ยก็ AirDrop กลับไปที่ MacBook เพื่อส่งไฟล์นั้นกลับใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ประหยัดเวลามากกว่านั้นก็คือคุณใช้ iPad เป็นจอเสริมวางข้างๆนะครับหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็ลากหน้าต่างที่มีไฟล์ PDF เนี่ยไปที่ iPad จากนั้นคุณก็หยิบ Apple Pencil มาเซ็นได้เลยนะครับเซ็นเสร็จก็ลากกลับเข้าไปในจอของ MacBook นะครับส่งคืนได้แป๊บเดียวง่ายมากนะครับเทคนิคนี้เนี่ยจะใช้ได้กับแค่เฉพาะคอมโบ iPad แล้วก็ MacBook เท่านั้นนะครับ iPhone ยังใช้ไม่ได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยปัญหานี้มันน่าจะหมดไปนะครับถ้าอีกหน่อยเนี่ยจอของ MacBook มันสามารถเขียนได้นะครับมารอดูกันครับว่าจะมีวันนั้นหรือเปล่าแต่เทคนิคข้อที่3ที่จะพูดถึงเนี่ยนะครับสามารถใช้ได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งจาก MacBook ไปที่ iPad ส่งจาก iPad กลับไปที่ MacBook หรือแม้กระทั่งระหว่าง iPhone ไปที่ iPad ก็ทำได้นะครับเรื่องที่จะพูดถึงก็คือเรื่องของการใช้ Safari เป็นเว็บเบราว์เซอร์นั่นเองครับหากคุณใช้ Safari เป็นเว็บเบราว์เซอร์อยู่แล้วเนี่ยเวลาคุณดูเว็บไซต์อะไรก็ตามเนี่ยแล้วคุณรู้สึกว่าอยากไปดูในอีกเครื่องอยากเห็นจอใหญ่ขึ้นคุณสามารถดูที่บริเวณ Dock นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็กดไอคอนรูป Safari ที่มีรูปมือถือเครื่องเล็กๆอยู่นะฮะเพื่อที่จะเข้าเว็บเดียวกันนะครับกดปุ๊บมันก็จะเข้าไปอ่านต่อได้เลยสะดวกมากครับเทคนิคข้อที่4ครับระบบการ Copy บนเครื่องหนึ่งแล้วก็เอาไป Paste บนอีกเครื่องหนึ่งเนี่ยนะครับมีประโยชน์มากนะครับตัวอย่างการใช้งานเด็ดๆนะครับก็อย่างเช่นการที่เราเนี่ยแคปจอในคอมแล้วก็เอาไปเมาส์กับเพื่อนในมือถือส่งผ่าน LINE หรือ Messenger หรืออะไรก็ตามโดยที่เราไม่ต้องเอามือถือเนี่ยยกขึ้นไปถ่ายจอคอมอีกทีโดยนอกจากจะใช้กับข้อความธรรมดาแล้วเนี่ยนะฮะเรายังสามารถกดปุ่ม Command Shift ตามด้วยเลข4เพื่อแคปหน้าจอเฉพาะส่วนที่เราต้องการก็ได้เช่นกันนะครับในทางกลับกันครับคุณสามารถไดคัทรูปตั้งแต่ใน iPhone แล้วก็เอาไปแปะใน MacBook เพื่อทำงานต่อได้ทันทีเช่นกันนะครับอย่างเช่นใน Canva เป็นต้นรวดเร็วทันใจมากครับนอกจากนี้เนี่ยเวลาคุณเตรียมพรีเซนต์เนี่ยนะครับคุณสามารถแคปไฟล์ภาพจากหนังสือที่คุณต้องการหรือแม้กระทั่งตัว text เองเนี่ยก็ก๊อปมาได้ไม่ยากนะครับสถานการณ์หนึ่งที่ผมชอบมากเลยก็คือว่าเวลาที่ผมสอนออนไลน์ผ่าน Zoom แล้วก็แชร์จอจาก iPad ผ่านแอปพลิเคชัน Good Notes เนี่ยสมมุติว่าคุณมีเฉลยที่คุณเตรียมเอาไว้ในอีกไฟล์หนึ่งใช่ไหมครับแต่คุณไม่อยากสลับหน้าจอ iPad ไปมาให้มันดูวุ่นวายหรือว่าคุณไม่อยากให้ผู้เรียนเนี่ยเห็นไฟล์หลังบ้านของคุณใช่ไหมครับวิธีการแก้ปัญหานี้ก็ง่ายมากนะครับก็คือคุณเนี่ยตั้ง MacBook ไว้ข้างๆแล้วก็กด Copy เฉลยจากไฟล์ใน MacBook ที่คุณเตรียมเอาไว้เวลาสอนจากนั้นเนี่ยคุณก็เอานิ้วจิ้มลงไปบนจอแล้วก็แปะลงไปบน Good Notes ได้เลยหรือว่าถ้าเกิดคุณเจอคำถามของผู้เรียนที่คุณต้องการแปะรูปแทนการอธิบายคุณก็สามารถใช้ MacBook ของคุณเนี่ย Google รูปภาพแล้วหลังจากนั้นคุณก็ค่อย Copy มาแปะใน iPad อีกครั้งนะครับสะดวกมากครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับหากเรามีไฟล์ PDF ที่เราอยากคัดลอกข้อความไปใช้นะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยไฟล์มันถูกล็อกเอาไว้ไม่ให้ Copy Text หรือว่าเวลา Copy ไปแล้วเนี่ยมีปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งไฟล์ PDF ภาษาไทยที่บางครั้งเนี่ยเวลาเรา Copy ไปเนี่ยปรากฏว่าพอแปะเนี่ยข้อความมาไม่หมด
สระลอยบ้างสระเบี้ยวบ้างหรือว่าหากเรามี text ภาษาไทยจากหนังสือที่เราไม่มีไฟล์ดิจิตอลเนี่ยนะครับอย่างเช่นพวกหนังสือชีตต่างๆวิธีการแก้ปัญหาดังกล่าวเนี่ยก็คือผมเนี่ยก็จะเอา iPhone หรือว่า iPad เนี่ยถ่ายรูปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะให้ระบบทำการ OCR นะครับสแกน text ออกมาจากนั้นเนี่ยก็ copy text เอาไปใช้นะครับซึ่งก็จะลดปัญหาข้อความตกหล่นไปได้นะครับซึ่งภาษาไทยที่ออกมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าไม่เลวเลยนะครับอาจจะมีสระหายไปบ้างอาจจะมีวรรณยุกต์หายไปบ้างแต่ว่าเป็นส่วนน้อยมากนะครับประหยัดเวลากว่าการที่เราต้องมานั่งพิมพ์เองแน่นอนครับเป็นไงบ้างครับพอเจอตัวอย่างการใช้งานแบบนี้เข้าไปเนี่ยก็อาจจะทำให้หายสงสัยเลยใช่ไหมครับว่าทำไมหลายๆคนเนี่ยเขาถึงบอกไว้ว่า Ecosystem ของ Apple เนี่ยมันแข็งแกร่งแล้วก็ทรงพลังมากแต่ถ้าจะให้พูดถึงข้อเสียนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของราคาที่เราต้องจ่ายเพื่อที่จะซื้ออุปกรณ์มาใช้คู่กันนั่นเองนะครับหวังว่าเทคนิคที่ผมแชร์ในวันนี้เนี่ยทุกท่านจะสามารถเอาไปใช้หรือว่าเอาไปปรับให้เข้ากับงานที่ต้องทำนะครับขอให้มีความสุขกับการทำงานนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ